โอ้โหเสียงเครื่องพ่นดังมาแต่ไกลเลยนะครับแล้วก็มีควันขาวๆลอยฟุ้งเข้ามาเป็นภาพที่คุ้นเคยกันดีเลยใช่ไหมครับโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนแบบนี้แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้ควันขาวๆที่เราเห็นกันเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับใช่เลยครับภาพแบบนี้แหละที่เราเห็นกันบ่อยๆยิ่งช่วงไหนไข้เลือดออกระบาดนะโอ้โหมากันเป็นประจำเลยแต่เชื่อไหมครับว่าการพ่นควันแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เดินพ่นๆไปเรื่อยๆนะครับมันมีหลักการมีขั้นตอนที่เป๊ะมากๆแล้วก็น่าสนใจกว่าที่เราคิดเยอะเลยล่ะครับแล้วคำถามที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ที่สุดเลยก็คือในควันน่ะมันมีอะไรมันอันตรายหรือเปล่าแล้วมันฆ่ายุงได้จริงไหมวันนี้เราจะมาเจาะลึกคำตอบกันแบบเคลียร์ๆเลยนะครับโดยอ้างอิงจากคู่มือของกรมควบคุมโรคโดยตรงเลยโอเคก่อนจะไปดูว่าในควันมีอะไรเรามาดูกันก่อนครับว่าเป้าหมายหลักของการพ่นควันเนี่ยเขาเล็งไปที่ใครก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับยุงลายเจ้าเก่าศัตรูตัวร้ายที่อยู่ในบ้านเรานี่เองหัวใจสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับการพ่นควันเนี่ยเขามีเป้าหมายเพื่อฆ่ายุงลายตัวเต็มวัยที่อาจจะบินไปกัดคนป่วยแล้วมีเชื้อไข้เลือดออกติดมาด้วยซึ่งเจ้ายุงพวกนี้นะครับมันไม่ได้อยู่ที่อื่นไกลเลยมันอยู่ในบ้านเรานี่แหละชอบหลบตามมุมมืดๆหลังตู้ใต้เตียงคือถ้าไปพ่นในท่อระบายน้ำหรือพงหญ้ารกๆนอกบ้านไกลๆเนี่ยก็บอกเลยว่าผิดเป้าเต็มๆครับ เอาล่ะครับมาถึงคำถามที่ค้างคาใจกันอยู่ว่าไอ้หมอกควันที่เห็นเนี่ยสรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่มาดูกันเลยครับจริงๆหมอกควันที่เราเห็นเนี่ยนะครับมันคือส่วนผสมของ2 อย่างอย่างแรกคือยาฆ่าแมลงซึ่งใส่ไปในปริมาณที่น้อยมากๆเลยนะครับผสมกับอย่างที่2คือตัวพาซึ่งส่วนใหญ่เขาจะใช้น้ำมันดีเซลคือน้ำมันเนี่ยมันจะทำหน้าที่เหมือนเป็นยานพาหนะช่วยพายาฆ่าแมลงให้แตกตัวเป็นละอองเล็กๆแล้วก็ลอยฟุ้งไปในอากาศได้นานขึ้นเพื่อให้ไปโดนตัวยุงที่บินอยู่หรือที่หลบตามซอกตามมุมได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ แล้วไอยาฆ่าแมลงที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร อย่างในตารางนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูคือเดลต้า100นะครับตัวยาออกฤทธิ์ของมันคือเดลต้าเมทรินสังเกตดูนะครับว่าความเข้มข้นเนี่ยแค่ 1% เท่านั้นเองคือน้อยมากจริงๆซึ่งสารตัวนี้เนี่ยเขาจัดว่ามีความเป็นพิษต่ำมากๆนะครับสำหรับคนแล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างน้องหมาน้องแมวแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นคือมันย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติด้วยไม่ไปสะสมในสิ่งแวดล้อมพูดง่ายๆก็คือเขาเลือกสารที่ออกฤทธิ์กับยุงโดยเฉพาะแต่ปลอดภัยกับเราและโลกของเราครับทีนี้การพ่นควันเนี่ยมันไม่ใช่ว่าใครจะมาเดินพ่นมั่วๆก็ได้นะครับมันมีขั้นตอนมีเทคนิคที่ถูกต้องเป๊ะๆเลยเพื่อให้มันได้ผลดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัยกับทุกคนด้วยมาดูกันครับว่าเขาทำกันยังไงหลักๆเลยนะครับจะมีอยู่3สเต็ปง่ายๆให้จำกันคือ 1. การเตรียมตัวก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมา 2. เทคนิคตอนที่กำลังพ่นและ 3. การระบายอากาศหลังพ่นเสร็จครับมาที่ขั้นตอนแรกกันก่อนเลยการเตรียมตัวอันนี้สำคัญมากแล้วก็เป็นหน้าที่ของเจ้าของบ้านทุกคนที่ต้องช่วยกันนะครับก็คือต้องเก็บอาหารปิดฝาภาชนะใส่น้ำให้เรียบร้อยเลยแล้วก็พาเด็กๆผู้สูงอายุคนป่วยหรือสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยออกไปอยู่นอกบ้านกันก่อนแป๊บหนึ่งจากนั้นก็ปิดหน้าต่างให้หมดทุกบานเลยครับแต่เหลือประตูเปิดแง้มไว้สักบานหนึ่งให้เจ้าหน้าที่เขาเข้ามาทำงานได้สะดวกนี่คือเทคนิคตอนพ่นละครับจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่จะไม่พ่นตรงๆไปที่พื้นนะครับเขาจะยกปลายท่อขึ้นทำมุมประมาณ45องศาทำไมต้องทำแบบนั้นก็เพื่อให้ควันมันลอยขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วค่อยๆตกลงมาช้าๆครับนึกภาพเหมือนเราคลุมผ้าห่มลงมาเลยมันจะครอบคลุมพื้นที่ได้ดีกว่าแล้วเขาก็จะใส่หัวพ่นไปมาช้าๆด้วยเพื่อให้ควันมันกระจายไปทั่วทุกซอกทุกมุมเรื่องท่าเดินก็สำคัญนะครับเจ้าหน้าที่จะเดินถอยหลังออกจากห้องเสมอเลยอันนี้เพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเองจะได้ไม่ต้องเดินเข้าไปในดงควันที่เพิ่งพ่นออกมาแล้วถ้าเป็นบ้าน2 ชั้นนะครับหลักการก็ง่ายๆคือเริ่มจากชั้นบนสุดก่อนแล้วค่อยๆลงมาที่ชั้นล่างครับและหลังจากเจ้าหน้าที่พ่นเสร็จแล้วนะครับนี่คือตัวเลขที่สำคัญที่สุดเลยต้องจำให้มันแม่นเลยนะครับนั่นก็คือ30นาทีครับเราต้องปิดบ้านทิ้งไว้อย่างนั้นเลยนะครับอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงเพื่ออะไรก็เพื่อให้ยาฆ่าแมลงที่มันลอยฟุ้งอยู่ในอากาศเนี่ยมันมีเวลาทำงานของมันไปจัดการกับยุงที่หลบอยู่ตามที่ต่างๆได้เต็มที่ที่สุดพอครบ30นาทีปุ๊บก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับคือการเปิดประตูเปิดหน้าต่างทุกบานในบ้านเลยเพื่อระบายอากาศให้ควันให้กลิ่นที่ยังค้างอยู่เนี่ยมันออกไปให้หมด
พอรู้สึกว่าอากาศถ่ายเทดีแล้ว โล่งแล้วก็กลับเข้าบ้านใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยครับ ปลอดภัยแน่นอน เอาล่ะครับ ถึงตรงนี้เราจะเห็นว่าการพ่นควันเนี่ยมันดูเป็นวิธีที่ได้ผลดีมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่เหรียญมี2ด้านเสมอครับ วิธีนี้มันก็มีทั้งข้อดีและข้อจำกัดเหมือนกันที่เราต้องรู้เอาไว้ ข้อดีที่เห็นชัดๆเลยก็คือมันเหมือนเป็นหน่วยรบพิเศษครับที่เข้าไปจัดการยุงตัวเต็มวัยที่อาจจะมีเชื้อโรคอยู่ได้แบบทันทีทันใด เหมาะมากกับการหยุดการระบาดแบบเร่งด่วน แต่ข้อจำกัดที่สำคัญมากๆเลยก็คือ 1. มันฆ่าได้แค่ยุงที่บินอยู่เท่านั้นนะครับมันทำอะไรลูกน้ำที่อยู่ในน้ำไม่ได้เลย แล้วข้อที่ 2ที่น่ากังวลกว่าก็คือ ถ้าเราพ่นกันบ่อยเกินไปพ่นพร่ำเพรื่อเนี่ยในระยะยาวยุงมันจะดื้อยาครับแล้วทีนี้ล่ะปัญหาใหญ่เลย แล้วเรื่องยุงดื้ออย่านี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ ประโยคนี้เนี่ยคือคัดลอกมาโดยตรงจากคู่มือของกรมควบคุมโรคเลยนะครับ เป็นการย้ำเตือนจากผู้เชี่ยวชาญเลยว่า เราต้องใช้วิธีนี้เท่าที่จำเป็นจริงๆ ไม่งั้นในอนาคต เราอาจจะเจอปัญหายุงที่พ่นยายังไงก็ไม่ตายก็ได้ ด้วยเหตุผลทั้งหมดที่ว่ามานี่แหละครับ เลยต้องย้ำกันอีกทีว่า การพ่นควันเนี่ยมันไม่ใช่การทำความสะอาดประจำปีนะครับ แต่มันเป็นมาตรการควบคุมโรคที่จะใช้ก็ต่อเมื่อจำเป็นจริงๆ เท่านั้น คือต้องมีเคสผู้ป่วยไข้เลือดออกที่ยืนยันแล้วในพื้นที่นั้นๆ เขาถึงจะมาพ่นเพื่อตัดวงจรการระบาดให้เร็วที่สุดครับ ในเมื่อการพ่นควันมันเป็นแค่การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ทีนี้เรามาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดจริงๆแล้วครับ นั่นก็คือการป้องกันที่ต้นเหตุ ซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดและยั่งยืนที่สุดครับ หัวใจของการป้องกันไข้เลือดออกที่แท้ทรูเลยนะครับ ก็คือการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์พูดง่ายๆก็คือการทำลายบ้านของลูกน้ำยุงลายนั่นแหละครับ แค่เราทุกคนช่วยกันสละเวลาอาทิตย์ละครั้งก็พอ เดินดูรอบๆบ้านเลยครับ ตรงไหนมีน้ำขังอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นในยางรถยนต์เก่าๆจานรองกระถางต้นไม้ หรือแม้แต่ในฝาขวดน้ำเล็กๆ จัดการเททิ้งให้หมด แค่นี้ก็เป็นการตัดวงจรชีวิตยุงลายได้แบบมหาศาลแล้วครับ สุดท้ายนี้ต้องยอมรับว่าการพ่นควันก็ยังเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากนะครับในสถานการณ์ฉุกเฉินแต่ลองคิดดูดีๆนะครับบางทีการป้องกันที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การมีอาวุธที่แรงที่สุดไว้ในมือแต่อาจจะเป็นการที่เราทุกคนช่วยกันสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีจนเราไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธนั้นเลยก็ได้จริงไหมครับ